เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดโลกยสุธารามครับแดดล่มลมตกเวลาเย็นๆแบบนี้ครับเรามาไหว้พระพุทธไสยญาติกลางแจ้งกันดีกว่าครับวัดโลกยสุธารามนะครับความจริงแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะมาไหว้แค่พระไสยญาติที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตใช่ไหมครับแต่ว่าความจริงแล้วเขาชื่อว่าวัดนะครับยังไงวัดก็ต้องมีโบสถ์มีเจดีย์หรือพระปรางใช่ปะวัดนี้ก็เช่นกันครับถ้าอย่างนั้นอาจจะพาไปดูที่นี่นะครับ3ที่ด้วยกันนะครับด้านหน้าที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือวิหารของพระพุทธไสยญาติเรียกว่าพระวิหารนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยมีอาคารครอบอยู่ปัจจุบันก็ยังเหลือฐานอยู่นะครับแล้วก็เราจะไปไหว้พระกันหลังจากนั้นเราจะเดินไปด้านหลังครับซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของพระอุโบสถครับแล้วก็เจดีย์ปรางนะครับเป็นปรางประธานของวัดนี้อยู่ด้านหลังครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดนะฮะนะครับทุกคนเรามาจุดแรกกันก่อนครับก็คือมาไหว้ตัวพระพุทธไสยญาติองค์นี้นั่นเองครับพระพุทธไสยญาติองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองนะครับเพราะว่ามีขนาดถึง42 เมตรทางยาวนะทีนี้อาร์ตบอกแล้วว่าพระองค์นี้นะครับสร้างขึ้นแบบว่ามีพระวิหารครอบใช่ป่ะเพราะนี่ครับอันนี้คือเห็นพื้นป่ะพื้นที่เป็นปูนคือพระวิหารนะครับนี่คือกำแพงและนั่นคือฐานเสาครับปกติแล้วเนี่ยเราเข้าไปในใกล้ๆกับตัวองค์พระได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขากั้นพื้นที่ไว้เพราะว่ากำลังบูรณะพระนั่นเองครับเห็นป่ะก็จะมีเสาอยู่ติดกับตัวองค์พระเลยนะครับแปลว่าสมัยก่อนเนี่ยน่าจะมีอาคารนะครับครอบองค์พระแบบพอดีองค์พอดีเลยนะครับทวนใหม่ยาว42 เมตรแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองพระไสยญาติที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองนะครับนอกเหนือจากนี้ครับตามมุมของพระวิหารเนี่ยเรายังเห็นฐานแบบนี้นะครับเขาก็มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นฐานของเจดีย์รายหรือว่าเจดีย์มุมของวิหารของพระพุทธไสยญาติองค์นี้นั่นเองครับทีนี้วัดนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพระทำไมดูใหม่จังเลยอันนี้ผ่านการทาสีมาหลายรอบนะครับความจริงวัดโลกยสุธารามเนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยของพระเจ้าปราสาททองครับพระเจ้าปราสาททองเนี่ยก็สร้างไว้เพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆเนาะนะครับก็เลยสร้างพระองค์ใหญ่องค์นี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าในปีพุทธศักราชที่ 2310 ตอนที่กรุงแตกนะครับวัดนี้ได้รับความเสียหายมากๆครับก็คือโดนเผานั่นแหละนะครับทำให้ตัววิหารที่ครอบองค์พระเนี่ยสลายไปเลยครับฐานไม่เหลือเสาไม่เหลือหลังคาไม่เหลือถล่มลงมาเลยนั่นเองครับและถูกทิ้งร้างนานมากๆเลยนะครับตัวพระเนี่ยเพิ่งจะได้รับการบูรณะเมื่อปี 2530 ติดมั้งถ้าอาจจะไม่ผิดนะครับก็คือเพิ่งได้รับการบูรณะนั่นเองครับและการบูรณะครั้งนั้นมีการฉาบปูนพระเพิ่มนะครับก็เลยทำให้พระมีลักษณะใหม่แบบนี้แต่ว่าถึงแม้พระจะมีลักษณะที่ใหม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเขาทำเหมือนแบบเขาฉาบในลักษณะเป็นพระองค์เดิมนะครับก็คือไม่ได้เปลี่ยนพุทธลักษณะนั่นเองครับยังไงก็มาไหว้พระนอนองค์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองกันได้ครับนี่ทุกคนพอเราเดินมาด้านพระบาทของพระพุทธไสยญาติใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าพระบาทนี้เป็นแบบอยุธยาเลยก็คือเท้าแบบวางเท่ากันทุกมุมนะครับแล้วก็จะเห็นเสาได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเสาของวิหารที่ใช้ครอบตัวองค์พระสมัยก่อนนะครับทุกคนครับเราไหว้พระนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูผังวัดกันดีกว่าจากด้านข้างเราจะเห็นพระนอนอยู่ตรงนี้ใช่ปะแต่เห็นปะว่าที่นี่เป็นวัดใช่ไหมครับก็ต้องมีพื้นที่ของวัดนะครับที่นี่จะมีด้านหลังซึ่งเห็นปะครับเป็นพระปรางนะครับเด่นขึ้นมาตรงนั้นแล้วด้านหน้าพระปรางนะครับก็จะมีพระอุโบสถด้วยเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปในเขตพุทธาวาสกันครับไปดูสิว่าพระอุโบสถแล้วก็พระปรางเนี่ยยังเหลืออะไรให้เราดูบ้างนะฮะ
หาทางขึ้นไม่เจอ เขาขึ้นตรงไหนนะแอบขึ้นตรงนี้ได้ไหมอ่ะเราขึ้นไปดูพระอุโบสถกันนะครับอย่างแรกอาจรู้ได้ยังไงว่าเป็นพระอุโบสถแน่นอนครับการที่จะเป็นพระอุโบสถได้ก็ต้องมีใบเสมาครับเมื่อกี้ที่กล้าพูดว่าพระอุโบสถเพราะว่าเห็นแล้วว่ามีใบเสมานะครับแต่ว่าพระอุโบสถเป็นพระอุโบสถขนาดไม่ได้ใหญ่มากเห็นใบเสมาปะนี่นะครับอยู่ไหนอยู่นี่ใบเสมาแล้วก็พระปรางจะเห็นได้ว่าตัวพระอุโบสถครับมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เหลือแค่ซากแล้วแหละนะครับดำๆนี่คือคราบเผาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับไม่มีให้เหลือให้เห็นแม้แต่ฐานจุกชีเธอแต่ว่าอาจจะมีเศษพระให้เหลือเห็นอยู่บ้างนะครับทำยังไงให้ทุกคนเห็นเหมือนที่อันเห็นดีตั้งกล้องหน่อยเดี๋ยวซูมให้ดูฮะนี่นะครับทุกคนเรายังเห็นใบเสมาครบทั้ง8มุมเลยนะเห็นปะจะมีใบเสมาอยู่ข้างๆทุกมุมเลยนะครับ8ใบนะครับครบเลยพระอุโบสถเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเดินขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าเราอย่าเดินขึ้นไปเลยเนาะถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีป้ายห้ามเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้ครับยกขึ้นมา1.5 เมตรนะครับในสมัยก่อนตรงนี้ก็น่าจะเป็นพระประธานเพื่อจะวาดพระประธานแล้วก็ตัวพระปรางด้วยนะครับแต่ว่าปัจจุบันไม่เหลืออะไรเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูพระปรางใกล้ๆกันดีกว่าครับนี่ทุกคนวันนี้แปลกมากเลยอะพระอุโบสถแบบไม่ใหญ่เลยอะแต่ดูฐานเจดีย์ดิฐานเจดีย์มุมนี้คือจะใหญ่เท่าพระอุโบสถอยู่แล้วนะครับมีเรื่องจะเมาส์นี่เราจะเดินไปใกล้ๆพระปรางใช่ป่ะเพื่อจะไปดูพระปรางใกล้ๆใช่ไหมครับสังเกตปะว่าวัดนี้ไม่มีวิหารแปลกไหมครับเรามีพระปรางเรามีพระอุโบสถแล้วก็มีพระพุทธรูปสายญาติเลยเหรอนะครับเดี๋ยวอาร์ตไปเดินดูด้านหลังนะครับว่าจะเป็นพระวิหารหรือเปล่าครับแต่ว่าพระปรางองค์นี้เนี่ยนะครับเป็นพระปรางศิลปะของลพบุรีนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเป็นศิลปะของอยุธยาตอนต้นเขานะครับแต่ว่าเมื่อกี้อาร์ตบอกว่าพระพุทธสายญาติเนี่ยพระเจ้าปราสาททองเป็นคนสร้างไม่ใช่หรอใช่นะครับนั่นแปลว่าวัดนี้มีอยู่เดิมตั้งแต่อยุธยาตอนต้นแล้วสังเกตได้จากพระปรางองค์นี้นะครับเป็นลักษณะของลพบุรีใช่ป่ะแปลว่าพระเจ้าปราสาททองครับน่าจะมีการแปลงวัดนี้ครับให้มีความสำคัญขึ้นโดยการสร้างพระพุทธรูปปางสายญาติเพื่อจะเป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมบางอย่างนั่นเองฮะโอเคอาร์ตถ่ายพระปรางองค์นี้ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอาร์ตอยากให้ทุกคนเห็นว่าตัวพระปรางเนี่ยนะครับน่าจะเคยเป็นวัดที่มีความสำคัญมาก่อนเพราะอะไรครับเพราะว่ารอบๆพระปรางครับมีเสาเยอะมากเลยเหมือนจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะระเบียงคดนะครับอยู่รอบเลยเห็นปะเนี่ยนะครับแปลว่าน่าจะเดินเวียนเทียนได้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอาร์ตพาเดินไปดูด้านหลังดีกว่าครับด้านหลังถ้าตามผังก็ควรจะเป็นพระวิหารเนาะเพราะว่าวัดในอยุธยาเขาชอบเรียงแบบนี้เว้ยพระวิหารพระปรางหรือเจดีย์แล้วก็โบสถ์เขาเรียงแบบนี้ใช่ปะแปลว่าถ้ามีโบสถ์กับพระเจดีย์ครับส่วนใหญ่ควรจะมีพระวิหารเนาะอันนี้ใช่ไหมนะอันนี้ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนครับอาร์ตขอไปอ่านป้ายก่อนว่าไอ้ที่เราเดินอยู่ตรงนี้ด้านหลังของพระปรางครับเป็นพระวิหารหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเข้าใจผิดเห็นมีป้ายอยู่ทุกคนรอแป๊บนะเดี๋ยวอาเดินไปก่อนนะทุกคนวัดโลกยสุธารามนะครับเกินคาดอาร์ตมากๆครับสมัยก่อนที่อาร์ตมาเนี่ยอาร์ตก็จะไหว้แค่พระพุทธสายญาติแล้วก็เข้ามาไหว้ตัวพระปรางแล้วกลับเลยใช่ปะไม่เคยเดินมาข้างหลังครับไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยมีพระวิหารขนาดใหญ่มากแล้วไม่ได้ใหญ่ธรรมดาเธอมี3วิหารวิหาร1วิหาร2แล้วก็วิหาร3วัดที่มี3วิหารแปลว่าสมัยก่อน
วัดนี้ต้องใหญ่มากๆเลยอะแต่ว่าก็ว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่เขามีพระปรางเนี่ยแค่มีพระปรางเนี่ยก็บ่งบอกได้แล้วว่าเป็นวัดหลวงนะเพราะว่าวัดทั่วไปอะครับไม่น่าสร้างพระปรางครับทีนี้เจดีย์พูดไปเจดีย์ทำไมอะพระวิหารหลังหลักนะครับก็คือหลังนี้เห็นปะปึ๊บแล้วก็ไปชนกับพระปรางพอดีแปลว่าน่าจะเป็นผังลักษณะคล้ายๆกับวัดพุทธไทยสวรรค์ไหมที่เหมือนเป็นพระวิหารหลังใหญ่แล้วก็มีประตูทะลุกันกับระเบียงคดของพระปรางเลยนะครับต่อมาด้านข้างทั้งสองข้างนะครับก็จะมีพระวิหารขนาดย่อมลงมาหน่อยแต่ก็ไม่ย่อมอ่ะบางวัดก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับไซส์นี้แต่ว่ากลายเป็นวิหารย่อมของวัดโลกยสุธารามครับเฮ้ยใหญ่มากจริงไม่น่าเชื่อนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเดินข้างในเพื่อจะไปทะลุกับตัวพระปรางดีกว่าโอเคนะครับเดินมาในวิหารหลังหลักครับเพื่อจะเห็นว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าเป็นอยุธยาเลยครับก็คือมีเสานะครับเห็นปะฐานเสาเพื่อจะรับน้ำหนักตัวหลังคาแบบจั่วนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นฐานชุกชีนะครับที่คาดว่าน่าจะมีพระองค์ใหญ่มากๆเพราะว่ายังมีเศษของพระประธานตกอยู่ด้านข้างเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เห็นปะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเข้าหาพระปรางประธานเนี่ยเดาว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางเดินแล้วก็มีประตูผลักประตูออกไปเข้าสู่ระเบียงคดของพระประธานพอดีจินตนาการของอันนี้มันล้ำลึกจริงๆแต่ถามว่าถูกไหมล่ะ ไม่รู้นะครับแต่ว่าผังอยุธยาน่าจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นวัดนี้นะครับก็น่าจะสันนิษฐานกันได้ว่าสร้างขึ้นครั้งแรกเนี่ยในสมัยอยุธยาตอนต้นสังเกตได้จากตัวพระปรางนะครับที่มีลักษณะแบบขอมลพบุรีซึ่งมักจะทำกันในช่วงอยุธยาตอนต้นครับเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่นะครับเพราะว่ามีพระปรางก็เป็นวัดหลวงนั่นเองนะครับมีเจดีย์ขอโทษครับมีพระวิหารนะครับอยู่3วิหารเลยทีเดียวนะครับมีพระอุโบสถด้วยนะครับแล้วก็ใบเสมาใหญ่บึ้มนะฮะและสุดท้ายครับต่อมาในสมัยของพระเจ้าปราสาททองเนี่ยก็เลยมีการสร้างพระพุทธไสยญาติขึ้นมาองค์ใหญ่ครับย้ำอีกครั้งให้เบื่อกันไปเลยว่าใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองนะครับความยาว42 เมตรด้วยกันครบแล้วครับวัดนี้หลังจากโดนเผาไปนะครับวัดนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะร้างนะจ๊ะแล้วก็มีการขุดลอกมีการขโมยพระมีการอะไรอย่างเงี้ยครับไปหมดแล้วนะครับทำให้ปัจจุบันก็เลยเหลือสภาพเท่าที่เห็นครับแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่มาวัดนี้ในปัจจุบันนะครับก็จะมาขอพรแค่ตัวพระพุทธไสยญาติแล้วก็กลับเลยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะอาจว่ามาเดินให้ครบก็จะเห็นอะไรที่เราไม่คิดว่าจะได้เห็นในวัดโลกยสุธารามฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพาเดินเล่นในวัดโลกยสุธารามของอาร์ตครับเป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะชอบกันนะคราวหน้าใครผ่านมาไหว้พระพุทธไสยญาติองค์ใหญ่นะครับอย่าลืมเดินมาด้านหลังนะมาดูพระอุโบสถแล้วก็มาดูพระปรางที่เก่าแล้วก็ยังสวยอยู่มากๆเลยหวังว่าทุกคนจะชอบวัดนี้กันนะครับถ้าใครมาอยุธยาอย่าลืมปักหมุดมานะครับวัดโลกยสุธารามฮะก่อนจากกันไปจะบอกว่าวัดนี้นะครับอาจเลือกมาตอน6 โมงเย็นนะเพราะว่าถ้าคุณมาตอนกลางวันก็คือแดดแบบสะบั้นอาจบอกเลยนะครับมาสัก5 โมง6 โมงเย็นไม่ค่อยมีคนด้วยเพราะว่าใน Google Map เขาเขียนว่าปิด6 โมงใช่ป่ะถ้ามา6 โมงไม่มีคนเลยแกเดินชิลมากยังไงมากันด้วยนะ